ในการบรรยายครั้งที่สองนี้ ก็ยังไม่พูดถึงการทำอานาปานสติอย่างไรแต่จะพูดถึงเรื่องที่ควรทราบก่อนอีกบางอย่างในวันนี้จะพูดโดยหัวข้อว่าผู้ที่มีความสมควรแก่การทำจิตตภาวนา ก็หมายความว่าบางพวกไม่สมควรบางพวกสมควร จะพูดถึงพวกที่สมควรแก่การทำจิตภาวนาจิตตภาวนาข้อนี้ก็อาศัยพระพุทธภาษิตโดยตรงไม่ต้องคิดเอาเอง และคิดก็จะเห็นว่าเป็นเช่นนั้นจริงพระพุทธเจ้าตรัสว่าประภัสสรมิทังภิกขเวจิตตังตัญจโคอาคันตุเกหิอุปกิริทังภิกษุทั้งหลายจิตนี้ประภัสสรแต่ว่าจิตนั้นเศร้าหมองแล้วเพราะอุปกิเลสที่จรเข้ามา แล้วว่าประภัสสรมิทังภิกขเวจิตตังตัญจโคอาคันตุเกหิอุปกิเลเสหิวิปมุตตังจิตนี้ประภัสสรแต่ว่าจิตนั้นและจิตนั้นหลุดพ้นแล้วจากอุปกิเลสอันจรมาตั้งสุตวาปุถุชนโนยถาภูตังนปชานาติมุทุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมไม่ทราบข้อนี้ตามที่เป็นจริงตัสมาอสุตวโตปุถุชนสจิตตภาวนานัตถิติวถามิดังนั้นเราจึงกล่าวว่าจิตตภาวนาย่อมไม่มีแก่บุถุชนชนิดนี้ ที่นี่ฝ่ายตรงกันข้ามก็ว่าตังสุตวะอริยสาวโกยถาภูตังปชานาติอริยสาวกผู้มีการสดับแล้วย่อมรู้ข้อนี้ตามที่เป็นจริงสัตสมาสุตวโตอริยสาวกัสสะจิตตภาวนาอธิติวถามิเพราะฉะนั้นจิตตภาวนาย่อมมีแก่อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วอย่างนี้ใจความสำคัญมันก็คือว่า ถ้าผู้ใดรู้ลักษณะเดิมธรรมชาติเดิมของจิตในลักษณะที่ว่านี้แล้วผู้นั้นควรแก่การทำจิตตภาวนา รู้กับไม่รู้นี่มันต่างกันมากอย่างตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นขอให้ทำความเข้าใจกันให้ดีๆจิตประภัสสรคือจิตเดิมก่อนแต่ที่จะเกิดกิเลสเมื่ออยู่ในท้องมารดาหรือออกมาแล้วก็ตามก่อนแต่ที่มันจะเกิดกิเลสใดๆนั่นนะเรียกว่าจิตประภัสสรไม่มีอุปกิเลสไม่มีกิเลสแต่มีคนเข้าใจผิดคิดไปว่าในจิตประภัสสรนั้นมีกิเลสแต่ไม่มีอุปกิเลสมันคิดลึกคือเขามีความเข้าใจเขาว่าถ้าไม่มีกิเลสมันก็ไม่เกิดมาไม่มาเกิดนี่เขาคิดว่ามาเกิดด้วยกิเลสเขาเข้าใจว่ามันจิตประภัสสรไม่มีกิเลสไม่มีอุปกิเลสไม่มีอะไรดูกันให้ดีอีกทีก็ว่าจิตประภัสสรนั่นมันคืออะไรกันแน่คำว่าประภัสสรนี่แปลว่าเรืองแสงหรือเรืองรัศมีเป็นสิ่งที่มีรัศมีเรืองแสงอยู่ในตัวมันจนกว่าจะมีกิเลสคือของสกปรกเข้ามาครอบงำจิตประภัสสรมันไม่มีกิเลสเพราะมันจึงมีธรรมชาติรู้อะไรได้ตามสมควรแก่สิ่งที่เรียกว่าจิตหรือธาตุของจิตหรือวิญญาณธาตุวิญญาณธาตุหรือจิตที่ไม่มีกิเลสครอบงำนั้นรู้อะไรได้อย่างถูกต้องตามปกติของจิตแต่พอมามีกิเลสครอบงำแล้วมันรู้อะไรไม่ได้เพราะมันรู้เป็นกิเลสเสียคือรู้ผิดขอให้สนใจเรื่องนี้กันให้ดีๆเมื่อเข้าใจเรื่องนี้ดีจึงจะควร
แก่การทำจิตภาวนาเราจะรู้ให้ชัดเจนลงไปว่าจิตประภัสสรตามธรรมชาตินั้นมันเรืองแสงมันทำหน้าที่ของจิตได้เองลักษณะที่บางคนก็เรียกกันว่ากายสิทธิ์คือลึกคืออธิบายไม่ถูกมันทำอะไรได้บ้างหรือทำอะไรได้มากนี่เป็นธรรมชาติของจิตเองตามธรรมชาติอุปกิเลสคืออะไรดูกันอีกทีอุปกิเลสคืออะไรข้อนี้ก็มีพระบาลีชัดเจนอยู่แล้วคือบาลีจุลทุกขขันธสูตรมูลปัญนาตมัชฌิมนิกายมีคำกล่าวว่าโลภกิจจัสสะอุปกิเลโสโลภะเป็นอุปกิเลสของจิตโทโสจิตจัสสะอุปกิเลโสโทสะเป็นอุปกิเลสของจิตโมโหจิตจัสสะอุปกิเลโสโมหะเป็นอุปกิเลสของจิตนี่เขาไม่เข้าใจบางคนนะว่ากิเลสกับอุปกิเลสนั้นเป็นคนละอันกิเลสหรืออุปกิเลสก็ตามเป็นกิเลสทั้งนั้นแหละมันอยู่เฉยๆไม่ทำหน้าที่เข้ามารุกรานที่ไหนมันก็เรียกว่ากิเลสพอมันเกิดขึ้นเพื่อแทรกแซงที่ไหนมันก็เรียกว่าอุปกิเลสแปลว่ากิเลสที่เข้าไปกิเลสที่เกิดขึ้นเรียกว่าโลภะโทสะโมหะหมายถึงว่ากิเลสมันไม่ได้รุกรานอะไรก็เป็นอุปกิเลสเกิดรุกรานที่นั่นที่นี่ในชื่อต่างๆกันละเอียดอย่างยิ่งตามที่มันจะเกิดอย่างไรมันมีหลายสิบชื่อของอุปกิเลสคือกิเลสที่ทำหน้าที่รุกรานเมื่อได้เข้าใจว่าอุปกิเลสนั้นไม่ใช่กิเลสมันก็คือกิเลสเมื่อก็เหมือนกับว่าของบางอย่างมันวางไว้เฉยๆมันก็เป็นอย่างนั้นมันเอาไปใช้เป็นประโยชน์ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันก็ปืนเนี่ยวางไว้เฉยๆมันก็เป็นอย่างนั้นเอาไปใช้มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่มันก็คือปืนนั่นเองแหละกิเลสก็เหมือนกันถ้ามันอยู่เฉยๆมันก็เป็นกิเลสแต่พอมันเข้าไปทำหน้าที่แทรกแซงในอะไรก็เรียกว่าอุปกิเลสข้อนี้จะผิดจากที่เขารู้หรือเขาพูดหรือเขาสอนกันอยู่ตามศาลาวัดขอให้เข้าใจไว้ด้วย ขอให้สังเกตให้ดูให้ดีจนรู้จักความจริงข้อนี้ศึกษาจากจิตของตนเองว่าตามธรรมชาติมันมีลักษณะอย่างนี้เราอาจจะสังเกตดูว่าบางเวลาเราก็มีจิตผ่องใสมันจะไม่ค่อยจะมีแต่บางเวลามันก็กลัดกลุ้มข้อที่ควรสังเกตอย่างยิ่งอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเวลาที่จิตไม่เป็นบวกไม่เป็นลบคือไม่รักไม่โกรธหรือไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่ดีใจไม่เสียใจนะเมื่อนั้นแหละมันไม่มีอุปกิเลสไม่มีกิเลสมันก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่เราไม่สังเกตเราไม่สนใจแล้วเราไม่รู้มันดีอย่างไรก็ไม่สนใจบางเวลาจิตใจมันก็ไม่มีกิเลสไม่มีอุปกิเลสมันมีไม่ใช่ไม่มีเวลานั้นแหละจะสบายที่สุดคอยสังเกตดูให้ดีเมื่อดีใจมันก็ไปอย่างหนึ่งเมื่อเสียใจไปอย่างไม่ใช่ความสงบเป็นความวุ่นวายเป็นความพลุ่งพล่านทั้งนั้นเราให้สังเกตจนรู้ความจริงข้อนี้ดีใจมันก็ฟุ้งกินข้าวไม่ค่อยลงนอนไม่ค่อยหลับงั้นเสียใจกินข้าวไม่ค่อยลงนอนไม่ค่อยหลับงั้นต่อเมื่อไม่ทั้งสองอย่างคือไม่ดีใจและไม่เสียใจเป็นจิตปกตินั้นจะสบายที่สุดนอนหลับสบายกินข้าวสบายพักผ่อนสบายอะไรก็สบายไปหมดเลยถ้ามันไม่มีกิเลสรบกวนเราไม่ค่อยสนใจเราก็ไม่รู้เรื่องนี้เราก็เข้าใจผิดไปว่ามันเป็นอย่างนั้นแก้ไขไม่ได้มันเป็นอย่างนี้แก้ไขไม่ได้เดี๋ยวนี้มันรู้กันชัดเจนว่ากิเลส
มันเป็นของใหม่ของเดิมแท้มันไม่มีกิเลสจิตไม่มีกิเลสบางพวกเขาเรียกเป็นเชิงอุปมาหน้ากับกันว่าหน้าตาดั้งเดิมที่จิตเมื่อไม่มีกิเลสเนี่ยมันหน้าตาเป็นชนิดหนึ่งเมื่อมันมีกิเลสนั่นก็หน้าตาอีกชนิดหนึ่งหน้าตาดั้งเดิมเมื่อไม่เกิดกิเลสพยายามทำความเข้าใจพยายามกำหนดทำความเข้าใจให้ได้ธรรมชาติมันมีธรรมชาติอย่างนี้มีลักษณะอย่างนี้ศึกษาจากที่อื่นไม่ดีไม่ถูกไม่จริงศึกษาจากความรู้สึกของเราจริงๆข้อนี้ควรจะถือเป็นเรื่องใหญ่จิตไม่เป็นบวกจิตไม่เป็นลบเดี๋ยวนี้ไม่มีใครชอบที่ว่าจะจิตไม่เป็นบวกไม่เป็นลบนะเขาชอบให้มันเป็นบวกเสมออบรมกันมาแต่อ้อนแต่ออกชอบฝ่ายบวกฝ่ายโพสิทีฟอร่อยสนุกสนานได้ไม่มีเสียนั่นก็หมายมั่นกันอย่างนั้นทั้งโลกไม่มีใครต้องการที่จะให้อยู่เนื้อไอ้ความรู้สึกอันนี้หรือขจัดความรู้สึกอันนี้ออกไปเสียให้มันอยู่ตรงกลางหรืออยู่เนื้อดีกว่าอยู่ตรงกลางมันยังไม่ค่อยจะปลอดภัยซ้ายขวายังเป็นบวกเป็นลบถ้าอยู่ตรงกลางเดี๋ยวไปแอบไปเป็นบวกเป็นลบเมื่อไรก็ไม่รู้ถ้าอยู่เนื้อเสียเลยนั่นแหละปลอดภัยพุทธศาสนาต้องการอย่างนี้จิตอยู่เนื้อเหตุปัจจัยที่ปรุงแต่งเนื้อบวกเนื้อลบเนื้อบุญเนื้อบาปเนื้อดีเนื้อชั่วเนื้อสุขเนื้อทุกข์ไม่รู้กี่สิบคู่เป็นคู่อย่างนี้มีมากมายอย่าไปเอากับมันอยู่เนื้อความเป็นคู่สิ่งที่เรียกว่าดีมันก็ยุ่งไปตามแบบดีบ้าดีเมาดีหลงดีก็ได้ชั่วมันก็ยุ่งไปตามแบบชั่วก็เนื้อดีที่ดีกว่ามากจนไม่รู้จะเรียกว่าอะไรยังต้องเรียกว่าดีกว่าอย่างนั้นแหละแล้วก็สอนให้ยึดมั่นดีทำดีนี่มันก็ได้สำหรับลูกเด็กๆควรจะสอนมันไปอย่างนั้นก่อนแต่พออายุมากอยากจะมีความพักผ่อนแล้วก็อย่าบูชามันเลยอย่าไปบ้าดีเมาดีหลงดีอย่าไปบ้าบุญเมาบุญหลงบุญแม้แต่ความสุขก็อย่าไปหลงกับมันมันจะเป็นแง่บวกก็อย่าไปหลงกับมันไม่เมาสุขบ้าสุขหลงสุขส่วนเรื่องบาปเรื่องชั่วเรื่องทุกข์มันไม่ต้องมันไม่ชอบอยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้เรื่องดีเนี่ยมันห้ามกันยากไอ้ความดีของไอ้คนธรรมดาเนี่ยไม่จริงมันดีที่มันได้พอมันไม่ได้มันก็ว่าไม่ดีกันมันได้สนุกสนานอะไรมันก็ว่าดีพอมันไม่ได้มันก็ว่าไม่ดีเพราะฉะนั้นดีแบบนี้มันยังไม่จริงมันอยู่ใต้ปัจจัยปรุงแต่งเราเรียกว่าภาษาธรรมะเรียกว่ามันอยู่ใต้ปัจจัยปรุงแต่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าดีถูกใจสบายก็บ้าดีเมาดีไปก็เลยคิดว่าเป็นของถูกต้องมันถูกต้องครึ่งเดียวคือว่าละชั่วแล้วก็มาอยู่ที่ดีแต่ยังไม่ดับทุกข์สิ้นเชิงต้องเนื้อดีจึงจะดับทุกข์สิ้นเชิงจำง่ายๆก็ว่าจากชั่วมาถึงดีจากดีไปถึงว่างคือไม่ชั่วและไม่ดีคำว่าว่างนี่มีความหมายพิเศษมากไม่มีมิติไม่มีอะไรทุกอย่างเพราะมันไม่มีการปรุงแต่งมันมีเกิดมันไม่มีดับก็ให้เราศึกษากันไว้บ้างความที่อยู่เหนืออิทธิพลของเป็นคู่ขอให้คลายครวญให้มากดีคู่กับชั่วนี่ก็อยู่เหนือชั่วเหนือดีสุขคู่กับทุกข์ก็อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์บุญคู่กับบาปก็อยู่เหนือบุญเหนือบาปแพ้คู่กับชนะก็อยู่เหนือแพ้เหนือชนะได้คู่กับเสียก็อยู่เหนือได้เหนือเสียเอาเปรียบกับถูกเอาเปรียบนี่เหมือนกันไม่ทั้งสองอย่างคอยคิดว่าจะเป็นกี่คู่ก็แต่
จะต้องอยู่เหนืออิทธิพลความหมายนั้นแม้ที่สุดแต่ว่าคู่เป็นหญิงเป็นชายอย่างนี้อยู่เหนือความเป็นหญิงเป็นชายสบายกว่าความเป็นชายก็ยุ่งไปตามแบบชายความเป็นหญิงก็ยุ่งไปตามแบบหญิงเนื้อความเป็นหญิงเนื้อความเป็นชายที่จะสงบว่างเสรีไม่จิตไม่ถูกผูกพันหรือไม่เป็นทาสของสิ่งใดพุทธศาสนาสอนเรื่องไม่ยึดมั่นพอไม่ยึดมั่นมันก็ไม่มีที่จะเป็นคู่ถ้าชั่วก็ยึดมั่นว่าชั่วดีก็ยึดมั่นว่าดีเพราะเนื้อชั่วเนื้อดีมันก็ไม่มีความยึดมั่นเมื่อไม่ยึดมั่นก็ไม่มีของหนักไม่มีของหนักแก่จิตใจมันก็ไม่มีความทุกข์นี่เราให้รู้กันไว้ว่าไอ้เรื่องจิตประภัสสรจิตประภัสสรมันไม่มีกิเลสมันไม่มีความโง่ไม่มีความหลงใดๆมันมีแต่ความรู้สึกตามธรรมชาติโดยแท้จริงที่มันเป็นหลงรักหรือหลงเกลียดนั้นมันของใหม่หน้าตาอันใหม่จิตที่ประกอบด้วยอวิชชาจึงไปแยกนี่เป็นน่ารักนี่เป็นน่าเกลียดแล้วมันก็เลยต้องเป็นปัญหาในความยากลำบากเพราะไอ้สิ่งที่รักไอ้สิ่งที่เกลียดน่าจะมองกันคู่ไหนก็ตามกลัวหรือไม่กลัวรักโกรธเกลียดกลัวตื่นเต้นวิตกกังวลอะไรอาวรณ์อย่างที่เคยพูดให้ฟังวันก่อนไม่มีสิ่งเหล่านั้นมันจึงจะว่างมันจึงจะเป็นอิสระรู้จักจิตประภัสสรก่อนแต่ที่จะเกิดกิเลสนี่ก็หน้าตาดั้งเดิมทีนี้มันก็รู้ว่ามันก็ไม่ลำบากยุ่งยากอะไรนี่มากมายนักซึ่งจะรักษาว่าอย่าให้อะไรเข้ามาทำลายความประภัสสรความเป็นประภัสสรรักษาว่าให้ดีถึงจะทำอะไรจะรักษามันได้มันต้องปฏิบัติจิตตภาวนาอบรมจิตขึ้นใหม่เป็นจิตชนิดที่รักษาความเป็นประภัสสรไว้ได้ประภัสสรตามธรรมชาติเดิมๆนั่นยังไม่พ้นที่ว่ากิเลสจะเข้าแก่ครอบงำได้จะพ่ายแพ้แก่กิเลสเดี๋ยวนี้มาปฏิบัติจิตตภาวนารู้ถึงที่สุดจนป้องกันไว้ได้โดยประการทั้งปวงไม่มีทางเกิดกิเลสหรือไม่กิเลสเข้ามาเพราะสิ่งที่เรียกว่าสติสัมปชัญญะนั่นเป็นต้นจึงเป็นผลของการเจริญอานาปานสติ ดูดีว่ากิเลสเกิดขึ้นมันมีเหตุมีปัจจัยพอหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ดับมันเองแม้เราจะไม่ดับมันก็ดับของมันเองสิ่งที่มีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นนี่เป็นของชั่วขณะทั้งนั้นแต่ว่ากิเลสมันเกิดแล้วก็เป็นทุกข์ที่ไม่ให้เกิดดีกว่าให้เกิดแล้วดับกิเลสมันเหมือนกับไม้สั้นไปรันขี้เลอะเทอะหมดไม่ต้องดับคือไม่ให้มันเกิดแล้วมันก็ไม่ต้องดับคำว่าดับทุกข์นั่นความหมายแท้จริงก็คือไม่ให้มันเกิดนั่นเองไม่ให้มันเกิดทุกข์นี่เรียกว่าเรารู้จักธรรมชาติของจิตประภัสสรกิเลสเกิดทุกทีก็เป็นทุกทีมันจะสูญเสียความสงบสุขตามธรรมชาติเพราะว่าถ้าไม่เกิดกิเลสมันเป็นความเยือกเย็นพอกิเลสเกิดมันก็สูญเสียความเยือกเย็นเรามองความข้อนี้เป็นหลักแล้วก็มุ่งทำจิตไม่ให้สูญเสียความเป็นประภัสสรประภัสสรสมบัติเดิมมีค่ามากสูงสุดเพียงแต่ว่ามันยังไม่สามารถต้านทานการเกิดแห่งกิเลสหรือให้โอกาสแก่การเกิดกิเลสมาอบรมกันเพื่อใหม่ด้วยจิตตภาวนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราเรียกกันว่าอานาปานสตินี่ถ้าให้ดีให้สำเร็จประโยชน์แล้วอานาปานสติก็จะอำนวยให้จิตนั้นเป็นจิตที่เกิดกิเลสไม่ได้อีกต่อไป
ประภัสสอนเดิมแท้ๆที่มากับจิตนั่นมันยังเปลี่ยนเป็นไม่ประภัสสอนอบรมใหม่ให้ถูกวิธีคุบประภัสสอนตายตัวจะสูญเสียความเป็นประภัสสอนไม่ได้อีกต่อไปก็เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ก็แล้วกันบุถุชนมีจิตประภัสสอนชั่วขณะเดี๋ยวก็สูญเสียความประภัสสอนเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็สูญเสียเวลาที่สูญเสียมันมากนะถ้าอารมณ์จิตสมัยถูกต้องแล้วไปรักษาจิตประภัสสอนไว้ได้เป็นถาวรเป็นประภัสสอนถาวรมันเป็นต่างกันอยู่ว่าก่อนนี้ไม่ถาวรเปลี่ยนเป็นกิเลสครอบงำได้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นถาวรกิเลสครอบงำไม่ได้มันมีอยู่สองประภัสสอนประภัสสอนตามธรรมชาติเดิมแท้นั้นมันเปลี่ยนได้ประภัสสอนที่อบรมใหม่ถึงที่สุดโดยจิตตภาวนาแล้วเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเป็นไม่ประภัสสอนไม่ได้ก็ประภัสสอนด้วยไปซึ่งจิตของพระอรหันต์เนี่ยไม่มีกิเลสเกิดขึ้นได้ต่อไป ขอให้สนใจคำว่าประภัสสอนหรือไม่ประภัสสอนนี่ให้ดีที่สุด สมบัติเดิมมีมาอย่างหาค่าไม่ได้รักษาไว้ให้ได้รักษาไว้ไม่ได้มันก็ต้องมีความทุกข์อย่างที่ช่วยไม่ได้ ทีนี้เราจะดูกันง่ายๆหยาบๆว่าอะไรที่ทำให้จิตปลอดภัยจากกิเลสได้บ้างอย่างง่ายๆอย่างต่ำๆเนี่ยก็คือศีลนั่นแหละ อยู่ในศีลให้ดีเถอะจิตสูญเสียความประภัสสอนได้ยากเพราะมันคุ้มครองได้บ้างแต่ไม่มากนักล่ะศีลช่วยได้บ้างใช้คำว่าช่วยได้บ้างทีนี้พอมาถึงสมาธิทำสมาธิเนี่ยช่วยได้เต็มที่เลยช่วยรักษาความเป็นประภัสสอนเพราะในสมาธินั่นคือความเป็นประภัสสอนตามลำดับกันปฐมฌานก็ประภัสสอนตามปฐมฌานทุติยฌานก็มากกว่านั้นสูงกว่านั้นตติยฌานก็มากกว่านั้นสูงกว่านั้นแต่ท่านจตุตถฌานหมดเรื่องรูปฌานถ้าไปสู่อรูปฌานอากาสานัญจายตนะเป็นต้นมันก็สูงขึ้นไปตามลำดับเป็นประภัสสอนสูงสุดได้ที่หมดกิเลสหมดความทุกข์สิ้นเชิงแม้แต่อากาสาแม้แต่เนวสัญญานาสัญญายตนะก็ยังไม่สิ้นเชิงต้องพ้นไปจากนั้นไปเป็นสัญญาเวทยิตานิโรธที่ไม่มีอาสวะนู่นจึงจะประภัสสอนสิ้นเชิงเด็ดขาดตายตัวมีเรื่องความลับของสิ่งที่เรียกว่าประภัสสอนสมาธิช่วยได้เต็มที่ปัญญาช่วยได้สูงสุดเด็ดขาดแล้วก็ตัดรากเหง้าเพราะมันทำให้เกิดญาณที่รู้แจ่มแจ้งถูกต้องเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาธรรมัตติตตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจเจตาสุญญตาตถาตาอตัมมยตาในที่สุดนั่นเรื่องของปัญญาขอทบทวนอีกทีว่าฟังให้ดีศีลช่วยได้บ้างให้เป็นประภัสสอนสมาธิช่วยได้เต็มที่ปัญญาช่วยได้เด็ดขาดเพราะตัดรากเหง้าของไอ้กิเลสของไอ้ความเศร้าหมองนั่นเลยนี่เดี๋ยวนี้เราก็มีศีลสมาธิปัญญากันอยู่พยายามให้ดีมีศีลเป็นพื้นฐานแล้วก็มีสมาธิอย่างที่กำลังจะทำนี่สำเร็จแล้วก็มีปัญญาคือมีวิปัสสนาต้องสำเร็จในสมาธิก่อนแล้วก็จะทำปัญญาหรือวิปัสสนาได้โดยง่ายนี่เรียกว่าครบถ้วนมีศีลสมาธิปัญญาการจะทำอานาปานสตินี่มันเป็นพวกสมาธิก่อนแล้วก็สูงขึ้นไปจนถึงปัญญาแล้วก็มีศีลเป็นเครื่องรองรับหล่อเลี้ยงไว้ถ้าไม่มีศีลทำสมาธิหรือวิปัสสนาลำบากยุ่งยากมีสิ่งยุ่งยากเข้ามาแทรกแซงเสมอมันจะต้องมีศีลให้ดีๆมีศีลให้ดีๆเมื่อรู้ความจริงอย่างนี้แล้วมันก็ง่ายแหละที่จะทำจิตตภาวนานี่เราพูดกันเรื่องผู้ที่สมควรแก่การเจริญจิตตภาวนา
ให้ท่านทั้งหลายตั้งใจจะเจริญจิตตภาวนามีอานาปานสติเป็นต้นต้องทำตนให้เป็นผู้ควรสมควรแก่การกระทำคือรู้ความลับเรื่องจิตประพัดสอนดังที่พระพุทธเจ้าท่านได้กล่าวแล้วเมื่อผู้ใดรู้เรื่องจิตประพัดสอนผู้นั้นจะสามารถทำจิตตภาวนามันเป็นเรื่องของจิตว่าจิตเป็นอย่างไรมารู้กำพืชรู้ธรรมชาติรู้สัญชาติแล้วก็จิตดีแล้วมันก็อบรมได้ดีถ้าไม่รู้เรื่องจิตไปเลยมันก็ทำไม่ได้ถ้ารู้ผิดยิ่งไม่ได้ใหญ่ไม่รู้มันก็ไม่ได้รู้ผิดมันก็ไม่ได้เหมือนกันมันพอๆกันจริงๆขอแนะนำว่าตั้งจิตกำหนดดูว่าจิตเดี๋ยวนี้เป็นประภัสสรหรือไม่ ที่อยู่เป็นปกติเนี่ยถ้ามันไม่ประภัสสรมันมีอะไรเกิดขึ้นรบกวนรุ่มรุ่มมันจะดูรู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุอะไรมันมีเหตุก็มันเสมอจากภายนอกก็คือว่าได้เห็นรูปได้ฟังเสียงได้ดมกลิ่นได้ลิ้มรสได้สัมผัสอะไรก็ตามนี่เราโง่กับมันพอโง่กับมันก็มันต้องไปหลงรักอย่างหนึ่งไปหลงเกลียดอย่างหนึ่งยินดีอย่างหนึ่งยินร้ายอย่างหนึ่งเสมอไปนี่ขอให้เรารู้เรื่องจิตมันจะสูญเสียความเป็นประภัสสรในลักษณะอย่างไรจะรักษาไว้ได้ในลักษณะอย่างไรที่จะทำอานาปานสตินี้ก็เพื่อจะให้เกิดเครื่องมือที่ดีที่สุดคือสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธินี่พูดเรียงลำดับเมื่อมันตามที่มันทำหน้าที่ก็พูดอย่างนี้สติสำหรับที่จะเกิดก่อนทั้งหมดเลยรู้สึกตัวเมื่อมีสิ่งมากระทบแล้วก็วิ่งไปปัญญามาคือระลึกถึงปัญญาความจริงความถูกต้องมีอยู่อย่างไรที่ได้ศึกษาอบรมเราเรียนไว้ที่เก็บไว้เอามาใช้กันเดี๋ยวนี้เอาปัญญามาแล้วก็เอามาโดยตรงกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ทั้งหมดเอามาทำสำหรับต่อต้านอารมณ์ที่มันมาเกิดขึ้นเป็นปัญหาในขณะนั้นก็เปลี่ยนหน้าที่เรียกว่าสัมปชัญญะรู้ครบถ้วนทั่วถึงเฉพาะในกรณีนี้เรียกว่าสัมปชัญญะนั่นก็คือปัญญานั่นแหละแต่เอามาใช้เฉพาะกรณีนี้แล้วก็เรียกว่าสัมปชัญญะเปรียบเทียบทีเมื่อเรามียาทั้งตู้ใหญ่ก็เรียกว่ายาทั้งตู้แต่พอจะกินขวดเดียวกินอย่างเดียวตามแต่โรคอะไรมันจะเกิดขึ้นนี่ปัญญาเราสะสมไว้มากเราเรียนมาโดยการฟังโดยการคิดในกระตามสะสมไว้มากพอเกิดเรื่องมันจะใช้เฉพาะส่วนเฉพาะอย่างเฉพาะที่ตรงกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นสติไปเอามาจากคลังมาทำเป็นสัมปชัญญะเผชิญหน้ากับสิ่งที่มาก็ควรถ้าแรงมันน้อยเรียกกำลังมันน้อยก็มีด้วยก็เพิ่มมันด้วยสมาธิกำลังหนักเพิ่มเข้าไปมันก็สามารถจะกำจัดขจัดปัดเป่าสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นออกไปได้นี่ความลับที่มันมีอยู่มันต้องการสิ่งเหล่านี้เราจึงมาทำอานาปานสติถ้าไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ต้องก็ได้มันมีผลมากอยู่ที่ตรงนี้เราจะเป็นผู้ที่มีสติเพียงพอมีปัญญาเพียงพอมีสัมปชัญญะเพียงพอมีสมาธิเพียงพอสี่อย่างนี้เอาไปใช้ที่อื่นที่ไหนอย่างไรก็ได้ในการศึกษาเราเรียนในการทำงานในการอะไรก็ได้เคยจำกันไว้ด้วยว่าสี่อย่างนี้สำคัญที่สุดเลยสติระลึกได้ทันท่วงทีปัญญาความรู้ไปเอามาแล้วมาเอาใช้เฉพาะเรื่องนั้นเรียกว่าสัมปชัญญะ
เมื่อปัญญาอยู่เฉยๆก็เรียกว่าปัญญาพอมาเผชิญหน้ากับข้าศึกก็เรียกว่าสัมปชัญญะแล้วก็มีสมาธิเป็นกำลังให้หนักให้ถึงที่สุดเพิ่มจนก็มันสู้กับกิเลสหรืออารมณ์ของกิเลสได้มีรู้ธรรมชาติของจิตทั่วไปจิตประพัดสอนจิตไม่ประพัดสอนอย่างนี้ดีแล้วการทำจิตตภาวนาอานาปานสตินั้นจะง่ายจะสะดวกจะเข้ารูปโดยง่ายจะเป็นไปได้โดยง่ายเหมือนกับเรารอบรู้สิ่งต่างๆที่เราจะจัดจะทำเราก็ทำได้ดีมีรู้อินโนอินเนก็มาทำก็ทำไปอย่างงมงายหรือทำไปตามคำบอกมันก็ไม่สำเร็จถึงที่สุดได้ เรารู้เรื่องสิ่งที่เป็นต้นเหตุเป็นตัวการแห่งปัญหาให้เพียงพอเรียกว่ารู้เรื่องจิตให้เพียงพอรู้ธรรมชาติของจิตให้เพียงพอมันจะไม่ประพัดสอนได้ด้วยเหตุใดมันจะรักษาประพัดสอนไว้ได้ด้วยเหตุใดถ้าคำนี้มันแปลกสำหรับท่านทั้งหลายก็ไปทำให้มันคุ้นเคยฟังดูมันก็เพราะดีประพัดสอนคือประภากับสระมาบวกกันเข้าประภาแปลว่ารัศมีหรือแสงสระแปลว่าซ่านออกไปประพัดสอนก็ซ่านรัศมีคือเรืองแสงจิตเรืองแสงเช่นเดียวกับเพชรมันเรืองแสงแต่ถ้ามันมีอะไรมาหุ้มเสียมันเรืองไม่ได้เช่นยังเป็นก้อนที่ไม่ได้เจรไนมันมีอะไรผิวนอกปิดไว้มันเรืองแสงไม่ได้มันเจรไนออกไปหมดแล้วก็เพชรมันก็เรืองแสงได้แต่แล้วถ้ามีอะไรเข้ามาปะอีกขี้โคลนมาปะสกปรกอะไรมาปะมันก็ไม่เรืองแสงอีกเหมือนกันเพชรนั้นมันไม่ต้องมีอะไรมาปิดบังมันก็เรืองแสงจิตนี่ก็เหมือนกันนะถ้าว่ากิเลสไม่เข้ามาครอบงำปิดบังมันก็เรืองแสงมันก็สูญเสียเรืองแสงเขามีของมาครอบงำที่มาฝึกกันจนให้ครอบงำไม่ได้ทำยังไงก็ครอบงำไม่ได้ไม่ให้มีอะไรมาครอบงำจิตได้ความเรืองแสงก็ถาวรนี่เป็นทำเป็นสมาธิเป็นปฐมฌานทุติยฌานขึ้นมาไอ้ความเรืองแสงก็เข้มแข็งขึ้นต่อต้านสิ่งที่เข้ามาครอบงำจนมากขึ้นสูงขึ้นไปตามลำดับทำอานาปานสติมันมีความหมายอย่างนี้ในชั้นแรกก็เป็นสมาธิพอสมควรแล้วก็เป็นมากขึ้นรักษาความเรืองแสงไว้ได้ที่พอไปถึงขั้นปลายเป็นวิปัสสนาเป็นปัญญาก็รู้ต้นเหตุที่มาทำให้สมองก็ตัดต้นเหตุนั้นเสียโดยปัญญาทีนี้ปัญหาเมื่อที่จะต้องมาควบคุมให้เรืองแสงก็หมดไปถ้ามันตัดต้นเหตุที่จะทำให้ไม่เรืองแสงจะได้แล้วนี่เรียกว่าเรื่องของจิตความลับของจิตเรามีจิตชนิดนี้มาเป็นของคู่กันมากับชีวิตเรียกว่าเป็นเดิมพันก็ได้เป็นสมบัติเดิมติดตัวมาก็ได้รักษาไว้ไม่ดีมันก็ไม่มีประโยชน์รักษาไว้ถูกต้องก็มีประโยชน์ที่สุดเหลือที่จะกล่าวการที่จะมีนิพพานเยือกเย็นความเยือกเย็นแห่งจิตมันก็มีอยู่ที่จิตเป็นประพัดสอนเมื่อใดจิตประพัดสอนมันนั้นก็เยือกเย็นพอกิเลสครอบงำก็ร้อนศึกษาที่มันเป็นมาแล้วจริงๆอย่างนั้นให้มากให้เข้าใจเถอะแล้วจะเข้าใจเรื่องที่จะทำต่อไปนี่ได้ง่ายขึ้นนึกถึงความจริงที่ได้เคยผ่านมาแล้วว่าจิตมันเศร้าหมองเพราะเหตุอะไรมันเคยเศร้าหมองมาแล้วเพราะเหตุอะไรโง่เมื่อไรที่ไหนเวลาไรมันก็เป็นเรื่องเศร้าหมองไม่เผลอสติมันก็ไม่โง่มันก็ไม่เศร้าหมองเราก็มาทำในส่วนนี้ให้ไม่โง่ให้ไม่เผลอนี่เป็นเรื่องสำคัญ
ให้ได้ความรู้ที่คมเฉียบสำหรับจะต่อต้านกับสิ่งที่จะเข้ามาทำให้เศร้าหมองสิ่งใดเข้ามาทำให้เศร้าหมองก็ต่อสู้รับหน้ามันด้วยสติปัญญาที่สูงสุดที่คมเฉียบนั่นมันก็สู้ได้แหละมันไม่มาทำให้เศร้าหมองได้เพื่อนก็จึงเปรียบว่าปัญญานี่มันก็อาวุธสูงสุดไม่มีอาวุธใดเสมออาวุธคือปัญญาเหมือนกับเพชรมีความคมตัดในสิ่งที่มันเข้ามารบกวนได้เนี่ยปัญญาคืออาวุธคือปัญญาจะมาทำอานาปานสตินี่ก็เพื่อสร้างอาวุธนี่มันมากขึ้นใช้ป้องกันก็ได้ใช้แก้ไขก็ได้แล้วแต่จะใช้แต่ละอย่าลืมว่ามันต้องมาเป็นแกนะมาเป็นทีมคือสี่สติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิต้องมาเป็นทีมอย่างนี้ให้มันจึงจะทำหน้าที่ได้ ถ้ามีแต่ปัญญาไม่มีการเอามาใช้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรต้องมีสติเพื่อจะเอาปัญญามาใช้แล้วก็เอามาใช้ถูกเรื่องให้ถูกเรื่องไม่ใช่เอามาทั้งหมดเอามาเฉพาะที่มันจะต่อสู้ฆ่าศึกได้มันก็เรามีอาวุธหลายๆอย่างประจำไว้ที่บ้านที่เรียนไม่ใช่เราจะใช้มันทีเดียวทั้งหมดเราจะต้องใช้อาวุธนั่นอาวุธนี่เหมาะกันกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นโจรผู้ร้ายมันมาในลักษณะอย่างไรศัตรูมาในลักษณะอย่างไรจะใช้อาวุธอะไรนี่มันจะเป็นเรื่องของสัมปชัญญะใช้กันถูกวิธีเราใช้กำลังให้มันหนักให้มันเพียงพอกับกำลังของข้าศึกแล้วข้าศึกมันก็จะสูญหายไปขอให้สนใจทำตนให้เป็นผู้สมควรแก่การทำจิตตภาวนาอย่าได้ทำด้วยความงมงายตามกันมาเห่อตามกันมาเขาว่าดีก็เอาด้วยโดยที่ไม่รู้ว่าทำทำไมคอยรู้ว่าทำทำไมจะได้อะไรซะก่อนจึงค่อยทำจะดีกว่าเมื่อวานก็ได้พูดไปแล้วในข้อนี้ว่ารู้ซะก่อนว่าทำทำไมจึงค่อยทำจะดีกว่านี่ก็ไม่รู้ว่าควรทำตัวอย่างไรจึงจะมีความเหมาะสมที่สุดในการที่จะทำให้การปฏิบัตินั้นเป็นไปโดยสะดวกเหมือนกับว่าชั้นเตรียมมันต้องมีชั้นเตรียมจะเตรียมประถมเตรียมมัธยมเตรียมอุดมแล้วก็ทำมันต้องมีการเตรียมเพื่อความเหมาะแล้วก็ไปศึกษาตามชั้นนั้นมันก็เป็นไปได้โดยง่ายเดี๋ยวนี้ก็พูดนี่เพื่อให้มีการเตรียมที่ถูกต้องกับเรื่องที่จะทำขอเน้นอีกทีหนึ่งว่าเตรียมตัวเป็นผู้รู้ธรรมชาติของจิตว่าจิตนี้ประพัดสอนตามธรรมชาติแล้วมันเศร้าหมองเพราะกิเลสจรเข้ามาครอบงำเมื่อมันพองแผ้วได้จากกิเลสเหล่านั้นไม่ใช่มันจะต้องเศร้าหมองไปเสียเรื่อยมันพองแผ้วได้จากกิเลสเหล่านั้นเวลาที่มันพองแผ้วก็มีเวลาที่มันเศร้าหมองก็มีแล้วก็ศึกษารู้ว่าเศร้าหมองเพราะเหตุอะไรจะพองแผ้วได้โดยวิธีใดก็ป้องกันไม่มันเศร้าหมองแล้วก็รักษาให้มันผ่องแผ้วให้เกิดความผ่องแผ้วนี่เป็นผู้ฉลาดในเรื่องของจิตฉลาดในเรื่องของจิตตภาวนาคือการทำความเจริญให้แก่จิตเราต้องเป็นผู้ฉลาดกุศลแปลว่าผู้ฉลาดในการเจริญภาวนาขอให้เข้าใจอย่างนี้มันก็ดีกว่ากันมากมายดีกว่าที่จะไม่ฉลาดคุณก็รู้อยู่แล้วว่าความไม่รู้เรื่องความไม่ฉลาดมันงุ่มง่ามสักเท่าไรเดี๋ยวนี้มันจะไม่มีเลยจะไม่มีความงุ่มง่ามจะไม่มีหลับตาหรือว่างมงายนั้นไม่มีมันก็เลยไปถึงกับว่าเรามีความฉลาดในการที่จะดำรงชีวิต
ที่มาแสวงหานี่ก็หาเครื่องมือที่จะไปดำรงชีวิตให้ดีที่สุดอย่าคิดว่ามาทำให้มันเกิดอำนาจศักดิ์สิทธิ์วิเศษกายสิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศบางคนมาทำวิปัสสนาเนี่ยเพื่อจะได้มีตาทิพย์จะได้เห็นเลข3 ตัวอย่างนี้ก็ยังมีมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องไม่มีความประสงค์อย่างนั้นน่าจะเห็นนรกเห็นสวรรค์ก็ไม่มีเรื่องบ้าๆบอๆมันไม่ดับทุกข์มันต้องเห็นความจริงที่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยไปหลงโง่เขาว่าเป็นของเที่ยงของสุขของอัตตาแล้วมันก็เป็นทุกข์ทุกคนจะต้องมีการลืมตาไม่หลับตาเข้ามาตั้งแต่เริ่มแรกทีเดียวตั้งแต่จะเริ่มทำอะไรก็ให้ลืมตาจะมาทำอานาปานสติแล้วก็ยิ่งต้องการมากที่สุดที่จะให้ลืมตาไม่มีเรื่องงมงายไม่มีเรื่องฝากไว้กับผู้อื่น หรือฝากไว้กับตามบุญตามกรรมไม่มีต้องถูกต้องชัดเจนต้องเหมือนกับวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ถูกต้องไม่มีเรื่องงมงายไม่มีเรื่องคาดคะเนไม่มีเรื่องฝากไว้ไม่มีเรื่องคำนวณให้เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นเป็นเรื่องจริงนี่รู้เสียด้วยเลยว่าพุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ศาสนาอื่นเขาจะเป็นไสยศาสตร์ไปก็ตามใจเขาเถอะแต่ว่าพุทธศาสนาต้องเป็นวิทยาศาสตร์มีวิธีการศึกษาอย่างวิทยาศาสตร์มีวิธีการปฏิบัติอย่างวิทยาศาสตร์มาทำอานาปานสติมันก็กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ในทางจิตไปทันทีเลยงมงายไม่ได้เลื่อนลอยไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ในทางจิตมาจัดการกับจิตเหมือนกับเขาจัดการทางวิทยาศาสตร์กับแร่ธาตุสิ่งของอะไรก็ตามหรือหมอจัดการกับคนไข้คนเจ็บจัดการอย่างนั้นแหละจัดการกับจิตในลักษณะอย่างนั้นจะเป็นเรียกว่าผ่าตัดก็ได้ศึกษาทั่วถึงแล้วก็ทำให้มันถูกต้องให้มันเป็นจิตที่มีความถูกต้องตลอดไปจะเรียกว่าเป็นยารักษาโรคก็ได้ก็ให้มันกินให้มันถูกต้องกับเรื่องอย่าให้มันคาดคะเนเราก็จะได้รับประโยชน์เป็นแน่นอนนี่เรียกว่าเตรียมตัวสำหรับจะเป็นผู้กระทำจิตตภาวนาจิตตภาวนาแปลว่าทำความเจริญโดยการอาศัยจิตบางที่ก็เรียกว่าสมาธิภาวนาก็ได้ทำความเจริญโดยการอาศัยสมาธิทำภาวนาเฉยๆก็ได้คือทำความเจริญให้แก่จิตใจพระพุทธเจ้าท่านนิยมเรียกว่าสมาธิภาวนาทำความเจริญด้วยสมาธิมันก็ต้องทำให้สมาธิเกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็ได้อาศัยสมาธินั่นเป็นเครื่องมือสำหรับทำความเจริญสมาธิที่มีอยู่ตามธรรมชาตินั้นไม่พอมันน้อยเกินไปปัญญาที่มีอยู่ตามธรรมชาติมันก็ไม่พอมันน้อยเกินไปแม้แต่ความมีสตินี่ที่มีอยู่ตามธรรมชาติมันก็น้อยเกินไปไม่พอต้องมาฝึกกันมาให้ดีกว่านั้นให้เร็วกว่านั้นให้มากกว่านั้นสตินั้นเป็นเร็วมีความเร็วในการขนส่งเอาปัญญามาอย่างรวดเร็วปัญญาก็รอบรู้ในสิ่งที่ควรจะรู้ไม่ต้องรู้ทุกอย่างรู้แต่ที่ควรจะรู้คือดับทุกข์แต่มันก็มีหลายชั้นหลายระดับหลายแง่หลายมุมเอามาใช้ถูกเรื่องถูกเวลาก็เป็นสัมปชัญญะขึ้นมาในสมาธิน่ะเป็นตัวหนุนส่งตลอดเวลานี่สมาธิภาวนาทำความเจริญโดยอาศัยสมาธิเป็นเครื่องมือท่านทั้งหลายจะเข้ามาสู่ขอบเขตอันนี้ขอบเขตของความเป็นนักสมาธิภาวนาก็ได้จิตตภาวนาก็ได้เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งความทุกข์คือไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นได้ต่อไปดังนี้ก็ได้มีความพอใจในการเป็นอย่างนี้
มีฉันทะพอใจที่จะเป็นอย่างนี้มากพอแล้วมันก็จะเกิดความภาคเพียรที่มากพอถ้าฉันทะมีไม่พอความเพียรก็มีไม่ได้จะไม่มีหรือมีน้อยเกินไปในชั้นแรกนี่ต้องสร้างความพอใจคือฉันทะให้มากพอในสิ่งที่เรากระทำเมื่อเราหาเงินเราพอใจจะได้เงินแล้วก็ทำสนุกไปเดี๋ยวนี้จะทำสมาธิจะดับทุกข์ก็ต้องมีฉันทะสร้างความพอใจในการจะดับทุกข์กันให้พอต้องการจะมีนิพพานในชีวิตประจำวันให้ชีวิตประจำวันมีแต่ความเยือกเย็นต้องเข้าใจให้พอมีฉันทะให้พอใจที่จะเป็นอย่างนั้นถ้ากิเลสไม่เข้ามาชีวิตนี้เป็นของเย็นเป็นนิพพานนิพพานแปลว่าเย็นไม่ได้แปลว่าตายถ้านิพพานแปลว่าตายจะเอาไปทำอะไรเอาไปใช้ประโยชน์อะไรนิพพานแปลว่าเย็นไม่ตายเนี่ยที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรออีก10,000 ชาติแสนชาติที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้เป็นนิพพานน้อยๆกันไปก่อนเถิดอย่างพอเริ่มลงมือทำอานาปานสติมันก็เริ่มได้รับความเย็นตัวอย่างนิพพานน้อยๆเรื่อยๆไปแล้วก็มากขึ้นมีความหวังอย่างนี้ไม่มีทางผิดอย่าไปหวังฤทธิ์เดชปาฏิหาริย์จะไปเห็นโลกหน้าจะเป็นปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วเห็นนรกเห็นสวรรค์อย่าเลยเสียเวลาเปล่ามันไม่ดับทุกข์การเห็นอย่างนั้นมันไม่ดับทุกข์ต้องมาเห็นความจริงว่าอะไรเป็นอะไรประพัดสอนเป็นอย่างไรไม่ประพัดสอนเป็นอย่างไรไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นอย่างไรกิเลสเป็นอย่างไรมาทางไหนเกิดได้อย่างไรมารู้อย่างนี้กันดีกว่าแล้วมันดับทุกข์ขอก้าวไกลไปถึงว่าเดี๋ยวนี้ในโลกนี้มันศึกษากันมากมายมหาศาลแต่มันไม่ดับทุกข์ความทุกข์ในโลกก็ยังมีมากขึ้นไม่มีสันติภาพในโลกเพราะการที่เรียนกันมันไม่ดับทุกข์มหาวิทยาลัยเต็มไปทั้งโลกเรื่องบ้าบอคือเรียนให้ฉลาดหรือฉลาดเหลือประมาณฉลาดจนไปเที่ยวโลกพระจันทร์ได้มันก็ไปเที่ยวหลังบ้านอย่างนี้มันก็ยังไม่ดับทุกข์เห็นไหมอย่างนี้ความทุกข์ยังมากขึ้นตามความเจริญในโลกเพราะกิเลสมันครอบงำโลกความเห็นแก่ตัวมันครอบงำโลกถ้าเอาความเห็นแก่ตัวที่กิเลสออกไปไม่ได้ไม่มีหวังที่จะโลกนี้จะมีสันติภาพให้เรียนกันมากกว่านี้100 เท่าพันเท่าให้ปริญญายาวเป็นหางตั้งเส้นตั้งโยชน์ก็ไม่มีทางจะดับทุกข์ถ้ามันไม่เรียนเรื่องดับทุกข์นี่มันเรียนเรื่องฉลาดเพราะเราจะเห็นแก่ตัวฉลาดเพื่อจะกอบโกยเพื่อจะเห็นแก่ตัวไม่มีอะไรควบคุมความฉลาดไม่ฉลาดเพื่อจะเอาเปรียบฉลาดเพื่อจะครองโลกเราอย่าไปเสียเวลามุ่งแต่เฉพาะจะดับทุกข์มีความเยือกเย็นแห่งชีวิตกันที่นี่และเดี๋ยวนี้สงบเย็นแล้วก็สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็เสรีอิสระเสรีไม่มีความทุกข์ครอบงำไม่มีกิเลสครอบงำเรียกว่าเสรีภาพในด้านจิตในด้านวิญญาณแต่เราก็ต้องยินดีพอใจที่จะว่าอยู่เหนือของคู่ทั้งอร่อยและไม่อร่อยฉันจะอยู่เหนือไม่ยอมอยู่ใต้ทั้งสุขและทุกข์จะอยู่เหนือไม่ยอมอยู่ใต้ทั้งดีใจและเสียใจจะอยู่เหนือไม่ยอมอยู่ใต้นั่นแหละผลของการรู้จักจิตประภัสสรจิตที่มีเสรีภาพไม่อยู่ภายใต้บวกไม่อยู่ภายใต้ลบเดี๋ยวนี้ทั้งโลกมันบูชาบวกมันบูชาไอ้positivism อะไรเนี่ยบูชากันนักทำอะไรก็มุ่งไปpositiveรู้ไหมว่ายิ่งหลงไปเท่าไรมันก็ยิ่งกัดเอาเท่านั้นยิ่งผูกพันเท่านั้นไอ้ที่ว่าดีอย่าไปบ้าอย่าไปหลงกับมันจะกัดเอามันจะกัดเจ้าของมันเป็นความสุขชนิดที่กัดเจ้าของถ้ามันทำไปด้วยกิเลสต้องการด้วยกิเลสมีไว้ด้วยกิเลสใช้มันด้วยกิเลสมันก็กัดเจ้าของเพราะมันเป็นกิเลสขอให้สนใจที่จะได้ความสุขชนิดที่ไม่กัดเจ้าของรักษาจิตประภัสสรไว้ได้มันไม่กัดเจ้าของอยู่ดีจิตประภัสสรมีชีวิตอยู่ดีจิตประภัสสรไม่มีกิเลสครอบงำย่ำยี
มีความสามารถที่จะมีจิตประพัดสอนถ้าฝึกอานาปานสติสำเร็จแล้วจะมีจิตประพัดสอนตลอดเวลาพอมีอะไรเข้ามาครอบงำย่ำยีหายใจครั้งเดียวตะเพิดออกไปหายใจอย่างถูกวิธีของอานาปานสติขับไล่กิเลสออกไปหมดมีความสุขได้ทันทีโดยการหายใจเพียงครั้งเดียวมีอานาปานสติจะช่วยได้มากอย่างนี้หวังว่าท่านทั้งหลายทุกคนจะได้เข้าใจข้อความอันนี้ที่มันเกี่ยวกับเรื่องจิตประพัดสอนไม่ประพัดสอนในเพียงพอแล้วก็ทำตนให้เป็นผู้เหมาะสมหรือสมควรหรือเป็นไปได้ในการที่จะฝึกอานาปานสติภาวนาก็จะได้เครื่องมือดังกล่าวคือสติปัญญาสัมปชัญญะและสมาธิเอาไปใช้เพื่อความเป็นสุขในชีวิตหรือจะใช้ในหน้าที่อื่นๆการงานใดๆก็ได้แม้แต่เรื่องทำการทำงานหาเลี้ยงชีวิตนี้ถ้ามีไอ้ธรรมะ4ข้อนี้แล้วทำได้ดีจำไว้เถอะว่าสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธินี่ช่วยจำกันไว้ทุกคนไม่หลอกก็เคยศึกษาเคยค้นคว้าเคยนั่นมาเป็น10 ปีเห็นว่ามันมารวมอยู่ที่นี่คือเป็นองค์ประกอบของอานาปานสตินั่นเองเจริญอานาปานสติสำเร็จแล้วจะรวยด้วยสติด้วยปัญญาด้วยสัมปชัญญะด้วยสมาธิคือไม่มีความทุกข์มีจิตประพัดสอนอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าคำว่าประพัดสอนจะเป็นคำใหม่ไม่เคยได้ยินก็คอยรู้แต่ว่าจิตที่ไม่มีความทุกข์จิตที่ความทุกข์ครอบงำไม่ได้จิตที่ป้องกันไว้ได้โดยไม่ต้องมีความทุกข์โดยอำนาจที่เรามีธรรมะสำหรับขับไล่กิเลสป้องกันกิเลสมีความเข้าใจอย่างนี้แล้วก็เกิดความเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะทำอานาปานสติภาวนาหวังว่าท่านทั้งหลายจะปรับปรุงตัวเองเข้ารูปเข้ารอยในการมีความเหมาะสมที่จะเจริญอานาปานสติภาวนาและประสบความสำเร็จเข้าไปตามลำดับสมประสงค์มุ่งหมายทุกๆประการเถิดขอยุติการบรรยายในวันนี้ก็ชั่วโมงนะครับ